Happy Birthday ครับปีหน้าก็เกษียณแล้วแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆครับผมมิโซะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับผมในการพาไปดูบ้านและคอนโดต่างๆแต่ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูอะไรที่แตกต่างออกไปครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปหาบ้านที่หาดใหญ่และสงขลากันครับทุกคนครับนี่คือหาดใหญ่เมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้หาดใหญ่วันนี้ได้ผ่านจุดพีคที่สุดของเขามาได้ประมาณเกือบ30 ปีแล้วครับหลังผ่านจุดพีคหลายคนคิดว่าหาดใหญ่จะค่อยๆซบเซาและตายไปแต่ผมกลับคิดว่าหาดใหญ่ผ่านจุดต่ำสุดมาเรียบร้อยแล้วครับและกำลังพลิกฟื้นเมืองก้าวเดินออกไปใหม่ในรูปแบบที่ไม่ซ้ำเดิมครับและนี่คือคลิปที่ผมตั้งใจทำขึ้นเพื่อคนที่อยากจะย้ายมาอยู่หาดใหญ่หรือย้ายกลับมาอยู่หาดใหญ่ครับแล้วก็รวมถึงสงขลาด้วยนะครับมาดูภาพรวมของหาดใหญ่กันครับหาดใหญ่เป็นเทศบาลนครที่แยกออกมาจากสงขลาครับเอาจริงหาดใหญ่ก็เหมือนเมืองลูกของสงขลาที่แยกมาเติบโตในแนวทางค้าขายเป็นตัวของตัวเองครับตัวหาดใหญ่อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ950 กิโลตัวทำเลที่ตั้งของตัวหาดใหญ่มันเป็นชุมทางการเดินทางครับเดินทางมาได้ทั้งรถยนต์และรถไฟแต่ที่สะดวกสุดก็คือนั่งเครื่องบินมาครับสนามบินหาดใหญ่ถือว่าเป็นสนามบินระดับอินเตอร์ที่มีผู้โดยสารเยอะมากและวันหนึ่งก็มีเที่ยวบินไปนู่นไปนี่แทบจะตลอดทั้งวันครับเฉพาะเที่ยวบินจากกรุงเทพมาวันหนึ่งก็10 กว่าเที่ยวแล้วครับแถมมีมาจากทั้งมาเลและสิงคโปร์อีกแถมช่วงที่พี่น้องมุสลิมต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียเขามีเปิดเส้นทางบินพิเศษในช่วงเวลานั้นคอยให้บริการพี่น้องมุสลิมด้วยนะครับส่วนค่าตั๋วเครื่องบินอันนี้แล้วแต่ช่วงเราสามารถหาตั๋วเครื่องบินราคาหลักร้อยในช่วงโลที่ไม่ค่อยมีคนบินไปจนถึงราคา 2-3 พันบาทในช่วงไฮที่คนเยอะครับส่วนรถไฟสถานีรถไฟหาดใหญ่คือชุมทางที่สำคัญที่สุดของทางใต้ครับที่นอกจากจะเชื่อมกับจังหวัดทางใต้แล้วยังเชื่อมกับมาเลเซียและสิงคโปร์ด้วยส่วนทางรถยนต์ตัวหาดใหญ่จะอยู่ห่างจากด่านชายแดนมาเลตรงปาดังเบซาประมาณ50 โลครับเดินทางแป๊บเดียวก็ถึงละในขณะที่อยู่ห่างจากตัวเมืองสงขลาประมาณ40 กิโลนักท่องเที่ยวเวลามาหาดใหญ่แล้วก็มักจะเลยมาเที่ยวสงขลาเหมือนกันครับประชากรหาดใหญ่ที่เป็นประชากรแท้ๆเป็นคนพื้นที่จริงๆมีประมาณ160,000 คนครับแต่ประชากรหมุนเวียนต่อวันที่อยู่ที่หาดใหญ่เยอะกว่านั้นมากครับเพราะมีทั้งคนทำงานมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติรวมถึงคนที่ต้องเดินทางมาขึ้นเครื่องบินที่หาดใหญ่ผ่านไปที่อื่นอีกมากทำให้เอาจริงๆประชากรที่มีอยู่ที่หาดใหญ่ต่อวันน่าจะมีหลักหลายแสนคนครับเอาเฉพาะนักท่องเที่ยวมาเลที่มาหาดใหญ่หรือสงขลาปีหนึ่งก็เกือบ3 ล้านคนแล้วครับส่วนนักท่องเที่ยวรวมที่หาดใหญ่น่าจะอยู่แถว8 ล้านคนต่อปีครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาหาดใหญ่ระดับ8 ล้านคนทำให้เกิดเงินหมุนเวียนที่หาดใหญ่เยอะมากครับคือนอกจากจะมีการท่องเที่ยวเป็นหัวใจหลักแล้วตัวหาดใหญ่เองยังเป็นเมืองค้าขายที่มีร้านค้าเยอะมากมีสำนักงานเยอะมากเปิดอยู่ที่หาดใหญ่ครับดังนั้นเศรษฐกิจของหาดใหญ่มันจึงคึกคักทำให้มันกลายเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้ได้รายได้ต่อปีจากนักท่องเที่ยวที่หาดใหญ่อยู่ประมาณปีละ 50,000 ล้านบาทแล้วครับส่วน GDP หาดใหญ่รวมสงขลาอยู่แถวลำดับที่11-12ของประเทศทั้งที่ไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรมนะครับส่วนการจะทำความเข้าใจเมืองหาดใหญ่เพื่อคาดเดาทิศทางของเมืองในอนาคตว่าจะเป็นยังไงเราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเมืองกันก่อนครับประวัติศาสตร์ความรุ่งเรืองของหาดใหญ่ไม่ได้เริ่มต้นที่หาดใหญ่นะครับแต่เริ่มต้นขึ้นที่นี่ที่สงขลาครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้คือที่ตั้งของอนุสาวรีย์ของท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเพราะมันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทะเลสาบสงขลาออกไปทะเลครับเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ400 ปีที่แล้วครับเมื่อดาโตะโมเกานั่งเรือมาจากชวาครับแกเป็นมุสลิมสายเจ้าเมืองเกาะชวามาลงหลักปักฐานสร้างเมืองอยู่ที่เขาหัวแดงตรงปากทางเข้าทะเลสาบสงขลาฝั่งตรงข้ามนู่นนะครับซึ่งเป็นฝั่งสิงหนครครับท่านพัฒนาเมืองสร้างป้อมปืนปกป้องผู้คนและเริ่มทำการค้าขายกับต่างชาติจนเจริญรุ่งเรืองและเลือกที่จะขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาครับทำให้ในสมัยนั้นท่านได้ปกครองเขตสงขลาทั้งหมดรวมไปถึงพัทลุงด้วยถือว่าเป็นต้นตระกูลณพัทลุงครับในยุคนั้นไม่ได้เรียกว่าสงขลานะครับแต่เรียกว่าสิงขอนส่วนต่างชาติก็จะเรียกว่าซิงโกล่าจนเพี้ยนมาเป็นสงขลาในที่สุดครับ
ในรุ่นต่อมาตรงกับยุคของพระเจ้าปราสาททองยุคสมัยของช่วงละครบุพเพสันนิวาสนั่นแหละครับยุคนั้นสิงห์ขอนทำการแข่งเมืองก็เลยถูกทางกรุงศรีอยุธยายกทัพมาปราบครั้งแรกไม่สำเร็จครั้งที่2มาปราบอีกทีก็เลยสำเร็จครับซึ่งก็จะตรงกับปี 2223 ในยุคสมัยของพระนารายณ์ครับพอปราบเสร็จเขาไม่ได้ประหารเจ้าเมืองเก่านะครับแต่เนรเทศไปอยู่ชัยยาแล้วก็ตั้งเจ้าเมืองใหม่ขึ้นมาดูแลสิงห์ขอนเมืองเก่าฝั่งนู้นเขาไม่ได้บูรณะครับเพราะเมืองมันย่อยยับไปจากสงครามเรียบร้อยแล้วไม่คุ้มค่าที่จะบูรณะขึ้นมาใหม่ครับเขาก็เลยเลือกที่จะย้ายมาตั้งเมืองใหม่ทางฝั่งนี้แทนทางฝั่งนี้ที่เป็นจุดที่ตั้งของอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเนี่ยเขาเรียกว่าแหลมสนครับเจ้าเมืองใหม่ในยุคต่อมาที่มาสืบสายและพัฒนาเมืองจริงจังเป็นคนจีนสายค้าขายครับก็เลยเป็นต้นตระกูลของตระกูลณสงขลาสืบเชื้อสายกันต่อมาราว200 ปีก่อนพอเมืองเจริญขึ้นก็ขยับอีกทีมาอยู่ที่บ่อยางครับซึ่งเป็นตำแหน่งเมืองสงขลาในปัจจุบันที่ตั้งเมืองสงขลามันก็เลยมี3ที่นะครับก็คือที่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นสิงหานครแล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็นแหลมสนครับส่วนที่ตั้งเมืองปัจจุบันก็คือสงขลาบ่อยางครับซึ่งจะอยู่ล่นเข้าไปในแผ่นดินไม่ได้อยู่ติดทะเลแบบใน2เมืองแรกครับทีนี้ความที่สงขลาเนี่ยมีผู้ปกครองและมีผู้ที่มีอิทธิพลในการพัฒนาเมืองเป็นทั้งแขกมุสลิมเป็นทั้งจีนเป็นทั้งฝรั่งดังนั้นสถาปัตยกรรมที่อยู่ในสงขลาเนี่ยก็จะมีทั้ง3แบบปะปนกันไปเลยครับทั้งแขกทั้งจีนทั้งฝรั่งขึ้นอยู่กับว่ามันสร้างขึ้นในช่วงเวลาไหนครับแต่ในพื้นที่ของตัวเมืองสงขลาเมืองเก่าในปัจจุบันเนี่ยแทบจะทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณนะครับก่อนจะค่อยๆขยับมาเป็นจีนปนฝรั่งในยุคหลังๆครับซึ่งอาคารเก่าแก่ที่เริ่มสร้างขึ้นในยุคแรกในปัจจุบันนี้อายุเขา100 กว่าปีแล้วนะครับย้อนกลับมาเมื่อ100 ปีที่แล้วครับสงขลาได้เข้าสู่ยุคพีคสุดถือว่าเป็นยุคทองของสงขลาครับสงขลากลายเป็นศูนย์กลางการปกครองรวมถึงเป็นศูนย์กลางทางการค้าของทางภาคใต้ครับและมันเป็นการเริ่มต้นยุคของการเดินรถไฟลงมาภาคใต้ด้วยครับในยุค100 ปีที่แล้วลากยาวมาจนถึงเกือบจะ50 ปีที่แล้วสงขลายังถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญลำดับต้นๆของทางภาคใต้ครับแต่ด้วยตัวโลเคชั่นของสงขลาเองที่มันอยู่ค่อนข้างจะติดทะเลทำให้เวลาภาครัฐทำแนวทางเดินรถไฟเลยเลือกสร้างชุมทางรถไฟที่กระจายไปมาเลหรือไปยังเส้นทางอื่นไปอยู่ที่หาดใหญ่แทนที่จะมาอยู่ที่สงขลาครับจนเมื่อประมาณ40 ปีที่แล้วการรถไฟก็เลิกเดินรถไฟระหว่างสงขลาและหาดใหญ่โดยสมบูรณ์ครับอันเป็นการหมดยุคความเจริญของสงขลาโดยสิ้นเชิงความเจริญแทบจะทั้งหมดมูฟไปอยู่ที่หาดใหญ่แทนครับสงขลาซบเซาต่อเนื่องยาวนานมาประมาณ30 ปีจนเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนี่เองครับที่มีการรวมตัวกันของหลายฝ่ายกลับมาช่วยกันพัฒนาตัวสงขลาใหม่ให้มันกลับมาก้าวเดินขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งครับกลับมาที่หาดใหญ่กันครับมีใครเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหาดใหญ่ถึงชื่อหาดใหญ่ตัวหาดใหญ่อะมันไม่ได้อยู่ติดทะเลซะหน่อยมันไม่ได้มีชายหาดชายทะเลแล้วทำไมมันถึงชื่อหาดใหญ่ครับเรื่องนี้มันมีตำนานมีเรื่องเล่าหลากหลายเรื่องราวนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะตรงและน่าจะใช่ครับและใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดก็คือตรงจุดนี้ที่เป็นเมืองหาดใหญ่มันเคยเป็นชุมชนหมู่บ้านเล็กๆมาก่อนครับซึ่งหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยมันเริ่มต้นตรงนี้เลยครับคือตรงจุดที่เป็นจุดปลายสุดของถนนนิพัฒน์อุทิศ3ครับตัวนี้มันมีบันทึกจดไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่เมื่อสมัยหลายร้อยปีก่อนครับว่ามันเคยเป็นบ้านหาดใหญ่ครับซึ่งชื่อที่เรียกว่าบ้านหาดใหญ่เพราะว่าตรงจุดตัดที่เป็นปลายสุดของถนนนิพัฒน์อุทิศ3มันจะมีคลองเล็กๆครับแล้วตรงคลองตรงนั้นเนี่ยมันจะมีต้นมะหาดต้นใหญ่ขึ้นอยู่ชุมชนชาวบ้านเนี่ยเขาจะตั้งอยู่บริเวณใต้ต้นมะหาดนั่นแหละครับเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้มีชื่อหรืออาจจะมีชื่อเรียกเป็นอย่างอื่นครับแต่คนต่างถิ่นหรือคนอื่นๆที่แวะเข้ามาแล้วอยากจะมาร์กลงไปในตำแหน่งนี้ว่ามันคือชื่อว่าอะไรก็เลยเรียกว่าบ้านมะหาดใหญ่ครับก่อนที่จะถูกทอนให้สั้นจากบ้านมหาดใหญ่กลายเป็นบ้านหาดใหญ่แล้วก็กลายมาเป็นหาดใหญ่ในที่สุดครับแรกเริ่มเดิมทีหาดใหญ่ก็ไม่ได้เป็นเมืองที่มีความสำคัญอะไรเลยครับเป็นแค่เมืองเล็กๆที่เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอหนึ่งในสงขลาเท่านั้นเองครับจนกระทั่งมีการตัดเส้นทางรถไฟและเลือกเอาหาดใหญ่เป็นชุมทางรถไฟนั่นแหละครับชุมทางรถไฟหาดใหญ่ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่สำคัญที่สุดของทางภาคใต้ก็ว่าได้ครับเพราะว่ามันเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังเมืองไปยังจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในโซนทางภาคใต้ตอนล่างรวมถึงมันยังเป็นเส้นทางรถไฟที่เชื่อมออกไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ได้ผ่านทางปาดังเบซาและสุไหงโกลกด้วยครับการเชื่อมกับเมืองและประเทศอื่นนอกจากจะเป็นการเพิ่มความสะดวกในการเดินทางแล้วมันยังใช้ขนส่งสินค้าได้ปริมาณเยอะๆรวมถึงราคาขนส่งถูกลงกว่าการขนส่งทางรถหรือทางเรือด้วยครับ
และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อรถไฟเชื่อมกับหาดใหญ่และมาเลเซียสิงคโปร์มันก็เกิดการลักลอบนำของนำสินค้าที่หนีภาษีขนส่งผ่านระบบรถไฟผ่านกองทัพมดที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยรับจ้างหิ้วของมาจากต่างประเทศมาขายที่หาดใหญ่ด้วยครับซึ่งกองทัพมดขนของหนีภาษีเนี่ยถ้าคนที่อายุเกิน50ปีจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้ดีครับตัวชุมทางสถานีรถไฟหาดใหญ่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นเซ็นเตอร์ของความเจริญที่นำความรุ่งเรืองมาสู่หาดใหญ่มันเริ่มต้นที่จุดนี้แหละครับความเจริญและเมืองมันค่อยๆเริ่มต้นจากบริเวณรายรอบสถานีหาดใหญ่ลามออกไปยังพื้นที่ข้างๆขยับเข้าไปยังพื้นที่ตอนในโดยมีตลาดสันติสุขตลาดที่ขายของอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูกที่ปลอดภาษีและตัวตลาดสันติสุขเนี่ยอยู่ห่างจากสถานีรถไฟไปไม่ถึง400เมตรครับในช่วงพีคสุดในช่วงรุ่งเรืองสุดของหาดใหญ่ตรงนี้ถือว่าเป็นเซ็นเตอร์ความเจริญสูงสุดของหาดใหญ่ครับซึ่งด้านหลังของผมจะเป็นห้างเซ็นทรัลแล้วก็เป็นโรงแรมรีการ์เด้นครับแต่ปัจจุบันพอผ่านยุคซบเซาแล้วเนี่ยห้างเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็ปิดตัวลงแล้วก็ย้ายออกไปทางโซนขอบเมืองไปตั้งเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลแทนครับย้อนกลับไปเมื่อ50ปีที่แล้วครับตัวหาดใหญ่มันเริ่มเจริญมันเริ่มคึกคักก็เพราะชุมทางสถานีรถไฟหาดใหญ่มันดึงเอาคนทั้งจากในและต่างประเทศนักท่องเที่ยวและคนที่ต้องการมาซื้อข้าวของราคาถูกจากรายรอบตัวหาดใหญ่มาที่หาดใหญ่ครับพอขนส่งสะดวกคนคึกคักมันก็เลยมีการค้าขายที่เฟื่องฟูขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วประเทศข้างเคียงที่อยู่ติดกับเราคนของเขาค่อนข้างเป็นคนที่เคร่งศาสนาครับมันก็เลยไม่ค่อยมีสถานบันเทิงมีอะไรต่างๆอยู่ในชุมชนในสังคมของเขาเวลาคนอยากจะมาท่องเที่ยวปลดปล่อยผ่อนคลายอะไรต่างๆเขาก็เลยนิยมข้ามฝั่งมาที่ประเทศไทยและหาดใหญ่ก็เลยกลายเป็นจุดหมายที่สำคัญของคนจากประเทศข้างเคียงเราครับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศข้ามแดนมาก็มากินมาเที่ยวมาใช้จ่ายแถมยังซื้อทั้งของกินของใช้ราคาถูกกลับไปประเทศบ้านเขาอีกทำให้ตัวหาดใหญ่ในยุค50ปีที่แล้วย้อนมาจนถึงชุกพีคสุดเมื่อ30ปีที่แล้วมันมีความรุ่งเรืองมากครับเพราะมันมีความคึกคักทั้งกลางวันค้าขายกลางคืนบันเทิงตลอด24ชั่วโมงหาดใหญ่สามารถทำเงินได้หมดครับจนมาถึงเมื่อ30ปีที่แล้วที่ถือเป็นจุดที่พีคที่สุดของหาดใหญ่หลังจากนั้นตัวหาดใหญ่ก็ค่อยๆซบเซาเรื่อยมาครับย้อนหลังไป20ปีหลังจากหาดใหญ่เข้าสู่ยุคซบเซาการท่องเที่ยวมันไม่คึกคักเหมือนก่อนเศรษฐกิจก็ไม่ดีเหมือนเดิมคนเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมาซื้อของถูกของหนีภาษีที่หาดใหญ่แล้วครับพอซื้อจากที่ไหนก็ได้แถมในปัจจุบันก็สั่งของออนไลน์ได้เองด้วยซ้ำไปรวมถึงความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรามันทำให้นักท่องเที่ยวไม่เข้ามาหาดใหญ่เหมือนเมื่อครั้งอดีตครับแต่ห่วงเวลาซบเซาของหาดใหญ่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งครับก็คือในภาคอสังหาเนี่ยมันแทบจะเรียกว่าฟรีซราคาไว้ไม่เฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆแบบในอดีตเรายังสามารถที่หยิบจับที่ดินและบ้านในทำเลดีๆได้ในราคาแทบจะเหมือน10กว่าปีก่อนเลยครับส่วนการสะดุดเข้าสู่จุดซบเซามันก็ทำให้ตัวหาดใหญ่เองอาจจะต้องมาคิดมากำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองใหม่ให้มันยั่งยืนมากกว่าแค่การขายของถูกและภาคบริการตอนกลางคืนครับก่อนสมัยเด็กๆเคยมาซื้อพวกเครื่องไฟฟ้าเครื่องเล่นเกมแผ่นเกมอะไรที่นี่บ่อยมันถูกแต่ปัจจุบันนี่คือเหลืออยู่ไม่กี่ร้านไม่กี่ที่เท่านั้นเองคนที่เหลืออยู่นี่คือสตรองจริงๆที่เขาสามารถอยู่ได้ขายได้ในตลาดสันติสุขนี่ครับแต่พื้นที่รายรอบด้านนอกที่ติดถนนเนี่ยก็ยังค้าขายของขายอะไรเป็นปกตินะครับเครื่องเสียงของใช้อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็ปิดไปเป็นส่วนใหญ่แล้วเขาย้ายลงมาอยู่ข้างล่างกันชั้น2ชั้น3แทบจะเรียกว่าไม่เหลือร้านแล้วก็ปิดกันเกือบหมดแบบนี้แหละกลับมาที่สงขลากันบ้างครับหาดสมิลาคือหาดที่สำคัญอันดับต้นๆของคนสงขลาครับเวลาพูดถึงหาดสมิลาเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่การมาเช็คอินถ่ายรูปกับคุณย่าเงือกนะครับแต่มันจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำหลายอย่างมากที่บริเวณหาดสมิลาเพราะว่าตัวหาดสมิลามันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวครับแต่เขาจะเชื่อมโยงต่อเนื่องกันกับหาดชลาทัศน์ซึ่งเป็นหาดที่มีความยาวประมาณ3กิโลมันก็เลยมีกิจกรรมอะไรหลายอย่างที่เราสามารถที่จะมาทำที่หาดได้ครับจุดตัดระหว่างหาดชลาทัศน์กับหาดสมิลาก็คือตัวแหลมสมิลาครับซึ่งกิจกรรมในการใช้หาดมันจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงครับหาดสมิลาเนี่ยนักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปมาเดินเล่นมาขี่ม้ามานั่งเล่นกินนู่นกินนี่กันแต่ตัวชลาทัศน์เนี่ยมันจะเป็นหาดที่สร้างและปรับปรุงพัฒนามาเพื่อให้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสงขลาจริงๆ
ได้มีพื้นที่ Open Space ในการมาทำกิจกรรมต่างๆครับคนที่นี่ตั้งแต่ตอนเช้ามืดตี 4 ตี 5เขาก็จะออกมาวิ่งออกกำลังกายมาเดินเล่นมาขี่จักรยานเพราะว่าหลังจากที่เขาออกกำลังกายเสร็จมันจะมีฟู้ดทรัคมาขายอาหารขายเครื่องดื่มเราสามารถที่จะมานั่งจิบชากาแฟกินอาหารเช้าง่ายๆพร้อมกับดูพระอาทิตย์ขึ้นรับลมทะเลรับแสงแดดตอนเช้าให้มันสดชื่นได้ครับส่วนริมถนนบริเวณหาดชลาทัศน์ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟดีๆมาตั้งอยู่เต็มไปหมดครับดังนั้นในตอนสายๆตอนกลางวันหรือตอนเย็นๆค่ำๆก็สามารถมานั่งกินนั่งดื่มบริเวณริมหาดได้เช่นเดียวกันพื้นที่ Open Space แบบนี้มันเป็นพื้นที่ที่สำคัญครับแล้วทางกลุ่มที่เขาช่วยกันพัฒนาเมืองเขาก็มองเห็นความสำคัญตรงนี้ครับพอพัฒนาให้มันมีจุดสำหรับการสันทนาการริมหาดได้เยอะๆโดยมีความปลอดภัยและน่าใช้งานสำหรับคนในเมืองมันก็เลยทำให้สงขลาเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวเพราะมันมีพื้นที่แบบนี้ให้กับคนในเมืองได้ผ่อนคลายจริงๆครับริมหาดชลทัศน์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชายหาดแล้วก็พื้นที่ให้เราทำกิจกรรมบริเวณชายหาดนะแต่เขามีสนามกีฬามีศูนย์ออกกำลังกายมีสวนสาธารณะของสงขลาที่ลงทุนมาพัฒนามาสร้างมาให้ประชาชนใช้งานกันฟรีๆครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของสงขลาที่ทำให้สงขลาเหมาะกับการเป็นที่ตั้งเมืองก็คือทะเลสาบสงขลาครับทะเลสาบสงขลามีขนาดใหญ่มากนะครับและความสำคัญของมันก็คือมันเป็นทะเลสาบที่เชื่อมออกไปทะเลได้ด้วยดังนั้นชุมชนที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยโบราณของตัวสงขลาก็เลยตั้งเลาะอยู่ริมขอบของทะเลสาบสงขลาเพราะสามารถทำประมงจับสัตว์น้ำอะไรต่างๆได้รวมถึงเดินทางออกทะเลได้ด้วยครับส่วนเวลามาเมืองเก่าสงขลาเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยให้มาเริ่มต้นที่นี่ครับที่นี่คือหาดโพหินครับเขาเป็นโรงสีเก่าที่เอามาพัฒนาทำใหม่เป็นจุดเริ่มต้นที่ภาคีคนรักสงขลาเขามาช่วยกันกำหนดกลยุทธ์และคุมธีมในการพัฒนาตัวเมืองให้มันเป็นเมืองที่พัฒนาไปข้างหน้าโดยไม่ลืมอัตลักษณ์ของตัวเองเก่ากับใหม่สามารถเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ครับนี่คือเมืองสงขลาโอทาวน์ในปัจจุบันครับเป็นเมืองที่ผ่านการคิดมาอย่างดีและช่วยกันพัฒนาอย่างจริงจังเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมานี้เองครับเมืองสงขลาในปัจจุบันกำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยการพัฒนาเมืองให้เป็น Creative City ครับเป้าหมายต่อไปของเขาคือต้องการทำให้เมืองสงขลานี้กลายเป็นเมืองสำคัญที่เป็นมรดกโลกครับด้วยหลักการพัฒนาเมืองโดยยังคงเอกลักษณ์อัตลักษณ์และอนุรักษ์อาคารเก่าควบคู่ไปกับกิจการใหม่ๆที่กำลังกลับมาเปิดและให้บริการอีกครั้งบนพื้นที่เมืองเดิมครับเมืองสงขลากำลังจะสอนเราว่าการพัฒนาเมืองไม่ได้จำเป็นต้องมีแต่ความเจริญมีแต่ตึกสูงอะไรพวกนั้นครับนี่คือตัวอย่างการพัฒนาเมืองโดยยึดเอาประวัติศาสตร์เอามรดกเอาความเฮอริเทจของตัวเองมาเป็นจุดขายเป็นการก้าวเดินไปข้างหน้าโดยการไม่ลืมและไม่ทิ้งอดีตของตัวเองครับนี่คือหนึ่งในชุมชนเมืองที่มีการพัฒนาที่ผมคิดว่าน่าเอาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาชุมชนเมืองพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยมากๆเลยครับส่วนอาคารที่เราเห็นเกือบจะทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอาคารตึกแถวนะครับซึ่งจะเป็นอาคารที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสักประมาณ200 ปีที่แล้วครับแล้วมันมีหลายเจเนอเรชันปนกันครับแต่หลักๆเนี่ยจะมี3เจเนอเรชันครับเจเนอเรชันแรกจะเป็นแบบจีนจ๋าเลยครับซึ่งอาคารตึกแถวแบบจีนโบราณเนี่ยจะเป็นอาคารแบบหน้าแคบแต่ยาวลึกเข้าไปข้างในครับตัวอาคารลักษณะแบบนี้ด้านหน้าจะอยู่ติดถนนแล้วก็ใช้ในการค้าขายครับส่วนถัดไปก็จะเป็นส่วนของพื้นที่เปิดโล่งเขาทำเป็นพื้นที่รับน้ำปลูกไม้กระถางได้ทำเป็นบ่อน้ำเก็บน้ำทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับแล้วถัดจากนั้นเข้าไปด้านในถึงทำเป็นที่อยู่อาศัยครับส่วนอาคารด้านหน้าที่เป็นอาคารร้านค้าเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นอาคารชั้นครึ่งหรือประมาณ2 ชั้นครับด้านล่างเนี่ยจะใช้ในการค้าขายส่วนด้านบนจะใช้เก็บสต็อกเก็บของแต่แยกเซกชันกันชัดเจนเลยครับระหว่างส่วนพักอาศัยอยู่ด้านในกับส่วนค้าขายที่อยู่ด้านหน้าครับอาคารยุคแรกที่เป็นงานสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณเนี่ยที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเวลาก่อสร้างอาคารทำง่ายครับถ้าอธิบายง่ายๆมันก็เหมือนกับเขาทำกำแพง2 อันห่างกันประมาณ4 เมตรแล้วลากยาวเข้าไปข้างในครับที่ห่างประมาณ4 เมตรเขาจะได้ใช้ไม้วางเป็นคานรับน้ำหนักระหว่างกำแพง2 ฝั่งเสร็จแล้วก็สามารถที่จะปูพื้นทำหลังคาทำอะไรต่างๆได้โดยที่ใช้ตัวกำแพง2 ฝั่งเนี่ยเป็นผนังอาคารรับน้ำหนักเพื่อความแข็งแรงทนทานมันก็เลยทำให้กว้างไปมากๆไม่ได้ครับตัวอาคารลักษณะนี้ที่เป็นเจเนอเรชันนี้เราจะเห็นเป็นชุดอาคารที่อยู่ตอนต้นๆของถนนครับเพราะเป็นชุดอาคารชุดแรกๆที่มาตั้งอยู่บนถนนนี้ครับอาคารพาณิชย์เจน 2จะหน้าตาคล้ายๆแบบนั้นครับมันจะเป็นอาคารไม้ที่สร้างจากไม้เป็นหลัก
ส่วนใหญ่จะทำเป็น2ชั้นมันจะเป็นอาคารพาณิชย์ไม้แถวที่เกิดขึ้นสักสมัย60-70 ปีที่แล้วแล้วก็สร้างขึ้นตามชุมชนเมืองต่างจังหวัดที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับส่วนอาคารเจน3จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบนั้นครับจะเป็นอาคาร2ชั้น2ชั้นครึ่ง3ชั้นหรือ3ชั้นครึ่งครับซึ่งรูปแบบของอาคารมันจะเป็นอาคารเหมือนกับตึกแถวสมัยสัก40-50 ปีที่แล้วครับแต่อาคารใหม่ๆหน้าตาแปลกๆหรืออาคารสูงๆที่เราเห็นแทรกกระจายอยู่ปะปนอยู่กับอาคารเก่าอันนี้มาเกิดขึ้นทีหลังจากการรื้ออาคารเก่าออกแล้วสร้างเป็นอาคารใหม่ในยุคหลังๆเมื่อสัก30-40 ปีที่แล้วนี่เองครับความน่ารักความดีงามของที่นี่ก็คือเราสามารถที่จะซื้ออาคารเก่าแล้วไม่ใช่ลบมันทิ้งสร้างใหม่แต่เราสามารถเอาอาคารเก่ามาปรับปรุงพื้นที่ภายในให้มันมีฟังก์ชันภายในเหมาะกับที่เราอยากจะใช้ครับแล้วก็ยังคงรูปลักษณ์ของความเก่าแก่ภายนอกให้มันเบลนด์อินเข้ากับตัวเมืองได้ในปัจจุบันคนที่เขาทำมาหากินค้าขายอยู่ในย่านเมืองเก่าเนี่ยเขาก็ยังทำมาหากินค้าขายเปิดออฟฟิศได้นะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องไปรื้อของเก่าทิ้งแล้วสร้างเป็นอาคารใหม่ทันสมัยแต่เพียงอย่างเดียวครับนี่มันจะมีอะไรน่ารักอยู่แบบนี้ทั้งเมืองแล้วเราก็เวลาเรามาเที่ยวเราก็สามารถที่จะมาหาจุดถ่ายรูปเล่นอะไรของเราได้เยอะแยะเลยเดินเล่นได้ทั้งวันไม่เบื่อครับส่วนนี้คือถนนนางงามเป็นหนึ่งในถนนที่เรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดแล้วก็ของฝากของที่นี่เลยเลือกถนนเส้นนี้เป็นถนนหลังๆนะเพราะว่าเราอาจจะได้ซื้อของฝากของกินอะไรพวกนี้กลับไปทีหลังครับจะได้ไม่ต้องหอบตั้งแต่ต้นทริปครับมาเที่ยวสงขลามาเดินถนนนางงามต้องแวะร้านนี้ครับร้านนี้ชื่อร้านแต้หรือชื่อเต็มๆก็คือแต้เฮียงอิวครับเขาเป็นร้านอาหารจีนแต้จิ๋วที่เปิดมานานประมาณ80 ปีแล้วนะครับผมมากินร้านนี้ตั้งแต่ผมยังเด็กๆจริงๆไม่ใช่แค่ผมครับตั้งแต่พ่อผมยังเด็กๆด้วยซ้ำไปรสชาติจะยังคงคล้ายเดิมตั้งแต่ยุคแรกๆที่กินส่วนราคานี่จะขายสำหรับคนโลคอลเลยเกลือเนี่ยจะเริ่มต้น60 70 80 บาท100 บาทเท่านั้นเองถือว่าไม่แพงเลยครับอร่อยราคาไม่แพงแบบนี้ทำให้การดำรงชีพหรือใช้ชีวิตอยู่ในสงขลาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงเกินไปครับแต่เวลามากินดูเวลาดีๆนะครับร้านนี้เขาจะเปิด 11:30 ปิดบ่าย 2แล้วก็กลับมาเปิดอีกทีตอน 5 โมงเย็นครับแล้วทุกวันพุธเขาหยุดนะครับอย่ามากินวันพุธล่ะถ้าเป็นเมื่อ10 กว่าปีก่อนคนสงขลาแท้ๆหรือคนที่อยากจะย้ายถิ่นฐานหาเมืองสักเมืองนึงอยู่น้อยคนที่อยากจะย้ายมาอยู่สงขลาหรือน้อยคนที่อยากจะกลับมาอยู่สงขลาครับเพราะว่าสงขลายุคก่อนหน้านี้มันเป็นเมืองที่ซบเซาจนเหมือนกับเมืองที่ตายไปแล้วครับแต่ในวันนี้ไม่ใช่แล้วครับด้วยการกลับมาช่วยกันของคนสงขลาและคนที่รักในความเป็นเมืองเก่าสงขลาทำให้เมืองมันถูกพัฒนาไปในรูปแบบใหม่เลยครับคนที่อยากมาใช้ชีวิตแบบ slow life อยากอยู่ในเมืองที่มีพื้นที่ทำกิจกรรมหลากหลายมี open space มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมเยอะๆมีทะเลมีหาดทรายมีความ heritage มีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองสงขลาถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะกับสายรีโนเวทที่อยากจะซื้อบ้านเก่าอาคารเก่ามารีโนเวทปรับให้เป็นแบบของตัวเองครับส่วนบ้านที่เป็นโครงการใหม่ๆเป็นบ้านจัดสรรเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็มีให้เลือกนะครับแต่จะไม่ได้อยู่ในบริเวณเมืองเก่าไม่ได้อยู่ในบริเวณตัวเมืองเขาจะกระจายอยู่รอบขอบเมืองและอยู่ในเส้นที่เชื่อมไปสงขลาได้ครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีตัวเลือกที่เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้ให้เลือกเยอะกว่าแต่ก่อนครับส่วนราคาก็มีให้เลือกตั้งแต่ 2-3 ล้านบาทไปจนถึงหลัก20 ล้านบาทครับมันมีเรื่องตลกที่เล่าถึงความแตกต่างระหว่างคนสงขลากับคนหาดใหญ่ทั้งที่มันเป็นเมืองที่อยู่คู่กันนะเขาชอบเล่าแบบประชดประชันว่าเศรษฐีหาดใหญ่ขับรถเบนซ์มายืมเงินเศรษฐีสงขลาส่วนเวลาทวงเงินเศรษฐีสงขลานั่งรถไฟไปทวงเงินเศรษฐีหาดใหญ่มันแสดงให้เห็นถึงความคิดวิถีชีวิตของคนทั้งสองเมืองได้อย่างชัดเจนเลยครับหาดใหญ่ในปัจจุบันไม่ได้อยู่ได้ด้วยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาซื้อของฝากของหนีภาษีราคาถูกแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับส่วนการเดินทางโดยรถไฟปัจจุบันก็ลดทอนความนิยมลงไปเยอะครับเดี๋ยวนี้คนมาหาดใหญ่ไม่มาเครื่องบินก็ขับรถมาครับมันสะดวกกว่าเยอะครับสิ่งหนึ่งที่ยังคงเหลืออยู่เป็นจุดแข็งของหาดใหญ่เป็น DNA เป็นหัวใจเป็นแกนกลางที่ทำให้เมืองหาดใหญ่ก้าวมาถึงปัจจุบันมันยังอยู่ครับอย่างแรกคือตัวโลเคชั่นที่ตั้งของหาดใหญ่มันไม่ได้เปลี่ยนครับมันยังเป็นทำเลที่เป็นชุมทางเชื่อมการเดินทางที่สำคัญของภาคใต้ตอนล่างครับมันเป็นเมืองท่าที่รับนักท่องเที่ยวที่มาจากมาเลที่สะดวกที่สุดแล้วครับพอข้ามฝั่งมาเลมาก็จะมาเจอหาดใหญ่ก่อนเขาอาจจะมาหยุดอยู่ที่นี่พักสักคืนนึงก่อนที่จะเดินทางต่อไปเที่ยวยังจุดอื่นๆเช่นสตูลหลีเป๊ะหรือแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆของประเทศไทยทางภาคใต้ตอนล่างครับ
ส่วนคนที่เดินทางมาด้วยเครื่องบินก็ต้องมาลงที่สนามบินหาดใหญ่ก่อนที่จะนั่งรถต่อไปที่อื่นเหมือนกันด้วยจุดแข็งด้านโลเคชันตรงนี้ทำให้หาดใหญ่ยังไม่ล้างลาจากนักท่องเที่ยวครับเพราะว่าทุกคนเวลาจะไปไหนต่อไหนก็ต้องผ่านมาแวะที่หาดใหญ่ก่อนครับจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของหาดใหญ่ที่ยังคงอยู่คือภาคบริการครับที่สามารถที่จะรับนักท่องเที่ยวและสร้างความประทับใจให้ทั้งเรื่องของด้านอาหารที่พักรวมถึงสถานบันเทิงของหาดใหญ่ยังคงเปิดให้บริการอยู่นะครับและในปัจจุบันมันค่อยๆพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วยซ้ำไปจุดแข็งของหาดใหญ่อันดับสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงคือเรื่องของอาหารครับอาหารที่หาดใหญ่ครับผมประทับใจทุกครั้งที่มาเลยเพราะว่าที่หาดใหญ่มันมีร้านอาหารอร่อยๆอยู่เยอะมากเลยครับแล้วหลายๆเจ้าก็เปิดมา 3-4 เจเนอเรชันแล้วครับอาหารของหาดใหญ่มันมีเอกลักษณ์ที่พิเศษมากๆครับเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของอาหารพื้นถิ่นอาหารใต้แท้ๆรวมกับอาหารจีนหลายภูมิภาคอาหารฝรั่งและอาหารแขกแนวมุสลิมครับทั้งหมดนี้มีให้กินเยอะแยะแบบกระจายแยกกันรวมถึงมันผสมผสานเข้าด้วยกันเกิดเป็นรสชาติใหม่ๆที่หากินที่อื่นไม่ได้ครับในปัจจุบันหาดใหญ่ค่อยๆเปลี่ยนมาเน้นจุดแข็งเป็นเรื่องของอาหารครับมีคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้กลับมาพัฒนาร้านอาหารเดิมๆให้กลายเป็นร้านอาหารที่มีรูปแบบใหม่ๆมีการตกแต่งที่ทันสมัยขึ้นเกิดเป็นร้านอาหารดีๆในบรรยากาศใหม่ๆร้านกาแฟที่น่านั่งร้านขนมที่น่ากินเยอะแยะเต็มเมืองไปหมดครับซึ่งพวกร้านอาหารร้านกาแฟดีๆไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวหาดใหญ่อย่างเดียวแต่เกิดขึ้นกับเมือง8พี่น้องเขาที่เป็นเมืองสงขลาโอทาวด้วยครับทั้ง2แห่งแค่นั่งเครื่องบินมาตะเวนกินอาหารอย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับร้าน local.hdy เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างของร้านที่ประสบความสำเร็จจากการเข้ามาเปิดธุรกิจใหม่ในหาดใหญ่ครับตัวร้านเนี่ยเขาเป็นร้านกาแฟนะแล้วก็มีขนมมีของกินอะไรต่างๆจุดเด่นก็คือเขาออกแบบร้านได้น่านั่งเป็นจุดที่เราสามารถที่จะมานั่งกินกาแฟนั่งชิวๆในบรรยากาศดีๆได้กาแฟก็อร่อยขนมก็อร่อยอาหารก็ไม่แพงเป็นอีกหนึ่งร้านที่ประสบความสำเร็จที่คนหาดใหญ่และนักท่องเที่ยวชอบแวะมากันครับแล้วดูเมนูเขาครับคือเมนูของที่นี่จะใช้วัตถุดิบที่มีเยอะและมีชื่อเสียงมาเนิ่นนานของหาดใหญ่มาเบลนด์อินเข้ากับตัวเมนูของเขาอย่างเช่นพวกน้ำตาลโตนดหลายคนยังไม่รู้นะว่าที่สงขลาหาดใหญ่ตาลโตนดเขาผลิตตาลโตนดมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับแล้วพอน้ำตาลโตนดมาผสมกับกาแฟมันจะมีรสชาติมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองจริงครับส่วนเมนูในบางซีซั่นก็จะมีอันนี้เป็นข้าวเหนียวมะยงชิดเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงแหละแต่ผมว่าอร่อยกว่าเพราะมันมีรสเปรี้ยวและมีความเอกโซติกของมะยงชิดครับร้านพวกนี้เป็นร้านของคนรุ่นใหม่เป็นคนหาดใหญ่ที่เคยออกไปใช้ชีวิตที่อื่นและกลับมาอยู่อาศัยทำมาหากินพัฒนาเมืองในรูปแบบใหม่ๆครับประสบการณ์และความคิดสร้างสรรค์ที่เขาไปได้รับมาจากที่อื่นพอนำกลับมาใช้และปรับปรุงธุรกิจให้มันเกิดขึ้นในหาดใหญ่จริงๆมันก็สามารถทำเงินได้แถมยังสามารถสร้างมูลค่าได้ดีกว่าคนรุ่นก่อนๆที่เขาทำด้วยซ้ำไปครับเนี่ยอยู่หาดใหญ่ก็ทำมาหากินได้ไม่ได้จำเป็นต้องอยู่เมืองใหญ่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างประเทศแต่เพียงอย่างเดียวครับหาดใหญ่ในปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะครับเมืองหาดใหญ่ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก้าวไปข้างหน้าในรูปแบบใหม่พร้อมๆกับสงขลานั่นแหละครับความที่พื้นที่ในเมืองของหาดใหญ่มันพัฒนาต่อไปได้ยากเพราะมันเต็มไปด้วยอาคารพาณิชย์อาคารสำนักงานห้างร้านที่มีมูลค่าสูงมากการจะทุบรื้อสร้างใหม่มันเลยเป็นต้นทุนที่สูงเกินกว่าจะคุ้มค่าในการเอามาพัฒนาครับตัวเมืองหาดใหญ่มันเลยกระจายออกมาด้านนอกเมืองเกาะอยู่ตามโหนดสำคัญที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็นแลนด์มาร์คเป็นแมกเนตที่ดึงดูดให้ความเจริญมาหามันครับอย่างเช่นตัวเซ็นทรัลเฟสติวัลที่มาสร้างอยู่ขอบนอกของเมืองครับบริเวณรายรอบเซ็นทรัลเฟสติวัลก็เลยเต็มไปด้วยอาคารพาณิชย์ร้านค้าโรงแรมรวมถึงบ้านพักอาศัยมาเกิดขึ้นเกาะกับโหนดที่เป็นเซ็นทรัลหาดใหญ่ตรงนี้แหละครับอีกจุดหนึ่งก็คือสนามบินครับสนามบินหาดใหญ่มีการขยายปรับปรุงจนกลายเป็นสนามบินที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากเมื่อก่อนถนนเส้นทางมาสนามบินก็มีอยู่แค่เส้นเดียวตอนหลังมีการตัดถนนเชื่อมเพิ่มเติมอีกหลายเส้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับทำให้ความคึกคักความเจริญมันค่อยๆลามมาทางนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับโซนหาดใหญ่ทางด้านนี้ที่เป็นโซนด้านสนามบินก็จะเต็มไปด้วยที่พักอาศัยที่เป็นหมู่บ้านมันเป็นที่สูงเป็นที่เนินแล้วก็เป็นถนนใหญ่รวมถึงมีพื้นที่ว่างๆให้พัฒนาเยอะก็เลยมีหมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะครับอีกโซนหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ครับก็คือแถวมอครับแถวมอหรือมหาลัยสงขลานครินทร์จะมีโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ก็คือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ด้วยโซนนี้เจริญรุ่งเรืองเป็นที่อยู่อาศัยที่มีราคาสูงมานานแล้วครับเมื่อก่อนจะเป็นพวกบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมเกาะอยู่บนถนนที่เรียกว่าถนนปุณกันครับ
แต่ปัจจุบันจะมีคอนโดมิเนียมที่ราคาไม่แพงเกิดขึ้นในบริเวณนี้เยอะเลยครับถนนปุรกันน่ะมันจะเป็นถนนที่อยู่ข้างกับมอครับตัวมอหรือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโนดที่สำคัญของหาดใหญ่เพราะว่าเขาเป็นโรงเรียนแพทย์ที่รองรับการรักษาพยาบาลของคนไม่ใช่แค่เฉพาะหาดใหญ่สงขลาแต่ในต่างจังหวัดอื่นๆที่อยู่บริเวณรายรอบเนี่ยเวลาต้องทำการรักษาพิเศษใช้เครื่องมือพิเศษก็จะมาที่นี่เขาจะพร้อมที่สุดทางภาคใต้ตอนล่างหรอกครับแล้วบริเวณมอเขามีบุคลากรมีนักศึกษามีอะไรอยู่เยอะอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็จะมีหอพักของเขาเองอยู่ติดกับถนนทางฝั่งนี้ทำให้มันเกิดชุมชนเกิดความเจริญเกิดอพาร์ตเมนต์เกิดที่พักอยู่ภายนอกติดรั้วมอด้วยซึ่งพอมีชุมชนมีคนมันก็เกิดความคึกคักความอุดมสมบูรณ์พวกร้านค้าร้านอาหารมินิมาร์ทก็เลยเป็นจุดเป็นโหนดที่ดึงดูดเอาที่พักอาศัยอื่นอย่างเช่นหมู่บ้านจัดสรรคอนโดทาวน์โฮมมาอยู่ในบริเวณนี้ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้บริเวณนี้มันเป็นพื้นที่ฮอตฮิตของคนที่สร้างบ้านในระดับราคาสูงก็คือมันเป็นพื้นที่เนินครับเวลาเราขับรถมาที่นี่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะค่อยๆไต่เนินขึ้นไปเรื่อยๆไปจนถึงเนินเขาด้านบนนู้นบริเวณนี้มันเป็นพื้นที่เชิงเขาเป็นพื้นที่เนินที่สูงกว่าพื้นที่โซนในเมืองหาดใหญ่ครับดังนั้นในบริเวณนี้จะน้ำไม่ท่วมแม้ในช่วงเวลาที่หาดใหญ่น้ำท่วมสูงระดับเมตร2 เมตรบริเวณนี้ก็ยังแห้งดีไม่ท่วมครับเรื่องนี้สำคัญเพราะอย่าลืมว่าคนหาดใหญ่ยังจดจำได้ดีอยู่เสมอว่าช่วงเวลาที่หาดใหญ่มันน้ำท่วมมันสาหัสขนาดไหนครับแต่โซนที่ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีในการที่จะหยิบจับเป็นเจ้าของในช่วงนี้ก็คือโซนในเมืองครับสมัยก่อนราคาบ้านในเมืองหรือบริเวณรายรอบเมืองที่ทำการค้าขายได้มันแทบจะหยิบจับเป็นเจ้าของได้ยากมากครับเพราะราคามันค่อนข้างสูงครับเรียกว่าราคาบ้านในเมืองที่เป็นพวกอาคารพาณิชย์ทำการค้าได้เนี่ยราคามันพอๆกับบ้านที่กรุงเทพเลยครับเนี่ยพื้นที่ตึกในเมืองของหาดใหญ่มันจะเป็นเมืองที่เรียกว่าเมืองห้องแถวหรือเมืองอาคารพาณิชย์ก็ได้เพราะมันจะเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์อยู่ทั้งเมืองเต็มแน่นไปหมดเลยแล้วข้างล่างเขาจะทำค้าขายเปิดเป็นช็อปเป็นขายนู่นขายนี่หรือให้บริการอะไรต่างๆไปส่วนชั้น2ชั้น3ก็จะเป็นที่พักอาศัยครับจะเป็นรูปแบบมาตรฐานเหมือนกันที่อยู่ในโซนในเมืองครับในปัจจุบันอาคารพาณิชย์พวกนี้มีการนำออกมาขายเยอะมากครับในรูปแบบของบ้านมือสองสำหรับคนที่มองหาบ้านที่อยู่ในทำเลในเมืองที่ทำการค้าหรือทำออฟฟิศได้การซื้ออาคารพาณิชย์เหล่านี้มารีโนเวทตกแต่งใหม่ให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเองถือเป็นหนึ่งในออปชั่นที่น่าสนใจมากๆเพราะอยู่อาศัยได้ทำการค้าได้และต่อไปในอนาคตเมื่อเมืองมันกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งพวกบ้านที่อยู่ในทำเลในเมืองที่ทำการค้าได้ราคามันก็น่าจะขยับขึ้นไปพอทำกำไรได้อีกครั้งครับตึกแถวอาคารพาณิชย์ในเมืองมีขายเยอะแยะครับในรูปแบบของบ้านมือสองครับซึ่งเราต้องซื้อมารีโนเวทปรับปรุงใหม่นะครับส่วนสภาพเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสภาพเลยครับตั้งแต่เก่าโทรมปล่อยล้างไปจนถึงสภาพที่เขาเอามารื้อปรับปรุงให้มันดูดีขนเฟอร์นิเจอร์กับปรับปรุงพื้นที่ภายในนิดหน่อยก็ย้ายเข้าไปอยู่ได้แล้วครับอย่างตึกนี้มี5ห้องครับเป็นตึกที่อยู่ปากซอยเพชรเกษม17ครับตรงข้ามก็จะเป็นสยามนครินทร์เป็นโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเป็นแบงก์ชาติสาขาหาดใหญ่ครับซึ่งถือว่าเป็นทำเลในเมืองที่ทำการค้าได้ราคาของตึกลักษณะแบบนี้ที่ทำเลแบบนี้ก็จะอยู่ในช่วงราคาประมาณสัก8-12 ล้านบาทครับส่วนตึกเนี่ยมันเป็นตึกที่เป็นตึกเก่าแต่มีการปรับปรุงโครงสร้างใหม่หมดรวมถึงมีการรีโนเวทไปรอบหนึ่งแล้วครับดังนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยมันก็จะสะดวกเพราะว่าซื้อไปสามารถทำการค้าและอยู่อาศัยได้เลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าตึกลักษณะแบบนี้ข้างในมันเป็นฟังก์ชันยังไงบ้างครับตึกของที่นี่เขาจะมีอยู่2แบบเวลาประตูเปิดนะก็คือประตูเปิดแบบโบราณมากๆก็จะเป็นประตูเหล็กรูดออกข้างส่วนอันที่มันใหม่ขึ้นมาหน่อยมันก็จะเป็นบานปิดที่ดันขึ้นข้างบนแบบนี้ครับเสร็จแล้วส่วนใหญ่อาคารพาณิชย์ของที่นี่เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นห้องโล่งๆเลยแต่ก็จะมีหลายที่ที่เขาทำเป็นกระจกกั้นอีกชุดหนึ่งแบบนี้ครับก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาไม่ได้ทำการค้าขายอย่างเดียวแต่เขาอยู่อาศัยด้วยการทำกระจกปิดอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันช่วยกันเสียงมันช่วยกันแมลงมันช่วยกันพวกหนูอะไรต่างๆที่จะวิ่งเข้าไปอยู่อาศัยร่วมกันกับเราภายในบ้านครับเพราะว่าอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวที่อยู่ในหาดใหญ่ที่อยู่ในเมืองมันอยู่ติดถนนสาธารณะครับมันไม่ได้เป็น gated community ดังนั้นการมีประตูกระจกกั้นแบบนี้มันก็จะช่วยเรื่องการอยู่อาศัยให้มันสบายขึ้นครับต้องมีอีกหลายล็อกเหลือเกินตัวตึกนี้แต่ละห้องมันจะมีขนาดเนื้อที่ดินอยู่ประมาณ17 18 19 ตารางวาครับส่วนพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ประมาณเกือบจะ300 ตารางเมตรไม่รวมดาดฟ้าด้านบนสุดครับ
ตัวตึกส่วนใหญ่ที่เป็นตึกที่มันใหม่หน่อยมันจะเป็นตึก3ชั้นครึ่งครับก็คือชั้นล่างเข้ามามันจะเป็นเพดานสูงแบบนี้แล้วก็จะมีชั้นลอยด้านบนแบบนี้ครับความกว้างของแต่ละห้องจะไม่เท่ากันนะครับห้องนี้จะกว้างประมาณ5 เมตรนิดๆครับเวลารถเข้ามาจอดรถได้คันเดียวแต่ว่าถ้าเป็นรถคันไม่ได้ใหญ่มากก็พอจะจอดเบียดกันได้แต่จะลงยากหน่อยครับชั้นล่างเนี่ยตรงส่วนนี้ก็จะมีตัวห้องน้ำที่เป็นห้อง powder room ด้วยตัวห้อง powder room จะเป็นประตูสไลด์บานเลื่อนแบบนี้ครับแล้วก็จะมีโถสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าแค่นั้นเองไม่มีส่วนอาบน้ำครับห้องน้ำมันจะเพดานเตี้ยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้บันไดครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เปิดออกไปด้านหลังที่เป็นพื้นที่ซักล้างอเนกประสงค์ด้านหลังมีพื้นที่อีกนิดหน่อยครับพื้นที่ชั้นล่างมันเหมาะกับการทำเป็นออฟฟิศเป็นพื้นที่ค้าขายได้ครับเพราะว่าเราสามารถที่จะกั้นพื้นที่ตรงนี้ก็ได้เป็นสเปซสำหรับการทำออฟฟิศทำการค้าแล้วส่วนด้านหลังอาจจะมีฉากกั้นอีกชุดหนึ่งเพื่อเปิดไปเข้าห้องน้ำหรือขึ้นไปพื้นที่พักผ่อนด้านบนครับบันไดอันนี้จะเป็นบันไดทำใหม่ครับซึ่งตัวบันไดทำใหม่เนี่ยมันจะเป็นบันไดไม้โปร่งๆโล่งๆนะครับส่วนพื้นที่ชั้นลอยจะมีพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของชั้น1ครับตัวพื้นที่ชั้นลอยก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับแล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรแต่เอาจริงๆส่วนพื้นที่ชั้นลอยจะใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือใช้เป็นจุดเริ่มต้นของพื้นที่พักอาศัยก็ได้เพราะตรงนี้มันมีห้องน้ำด้วยครับมันเป็นห้องน้ำที่มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มีส่วนอาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วรวมถึงมีหน้าต่างระบายอากาศได้ครับดังนั้นตรงนี้ถ้าเราทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือเป็นพื้นที่รับประทานอาหารเวลาจะเข้าห้องน้ำล้างไม้ล้างมือก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าเราปรับพื้นที่ชั้นลอยเป็นห้องนอนก็สามารถทำได้ครับเพราะว่ามันมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้อยู่แล้วครับพอขึ้นมาที่ชั้น2 layout มันจะ standard มาตรฐานเหมือนกับตัวอาคารพาณิชย์ทั่วไปนะครับคือพื้นที่ทั้งหมดจะเป็นพื้นที่โล่งๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับส่วนที่อยู่ด้านหลังสุดที่ติดกับตัวบันไดก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำครับซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเมื่อเทียบกับห้องน้ำชั้นล่างครับก็จะมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ส่วนเชาบล็อกแบบนี้แค่เรากั้นฉากอาบน้ำมันก็จะกลายเป็นห้องน้ำที่สมบูรณ์แล้วส่วนหน้าต่างเปิดระบายอากาศก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับแนวช่องชาร์ปที่ดูแลส่วนของห้องน้ำทั้งหมดมันจะตรงกันหมดครับก็คืออยู่บริเวณนี้เวลา maintenance จัดการซ่อมบำรุงก็เปิดทำที่เดียวที่ช่องชาร์ปนี้ได้ครับพื้นที่สเปซของชั้น2เนี่ยก็จะได้เป็นพื้นที่สเปซสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับถ้าเรากั้นผนังตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ประตูตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้องที่ใช้พักอาศัยได้เลยครับกั้นเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีตู้เสื้อผ้ารวมถึงวางเตียงตรงไหนก็ได้เพราะมันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมที่จัดง่ายครับส่วนทางหน้าบ้านทางด้านนี้ก็จะมีระเบียงด้วยครับซึ่งตัวระเบียงเนี่ยมันจะเฟซซิ่งออกมาทางด้านถนนครับตัวระเบียงออกแบบไว้ให้เป็นโอเพนสเปซเผื่อเราจะปลูกต้นไม้ตากนู่นแขวนนี่ก็สามารถที่จะทำได้เพราะมันเป็นพื้นที่ที่รับแสงโดยตรงครับส่วนประตูระเบียงนี่เวลาเปิดไว้มันจะได้ลมโกรกไปจนถึงด้านหลังบ้านเลยนะครับพื้นที่ชั้น3จะเหมือนชั้น2เป๊ะครับก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าปล่อยโล่งๆธรรมดาครับส่วนปลายสุดก็จะเป็นตำแหน่งห้องน้ำที่ตรงกันแล้วก็จัดเลเยอร์มาเหมือนกันเดะสเปคของวัสดุก็จะเหมือนกันครับเป็นแบบนี้ครับส่วนที่แตกต่างกันจะเป็นส่วนของระเบียงครับเพราะว่าพื้นที่ชั้น3ตรงนี้เขาจะปรับให้เป็นพื้นที่ภายในเยอะที่สุดดังนั้นส่วนตรงนี้จะไม่ได้เป็นระเบียงแต่จะเป็นหน้าต่างเปิดระบายอากาศแบบนี้แทนครับบ้านหลังนี้จะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าระเบียงหรือหน้าต่างที่เฟซซิ่งออกไปทางด้านหน้าบ้านจะมองเห็นวิวภูเขาที่อยู่ตรงด้านหน้าบ้านเลยครับส่วนหน้าต่างนี่สำคัญครับเพราะว่าหาดใหญ่มันเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลทะเลมีลมโกรกแทบจะตลอดทั้งปีครับการมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ทั้ง2ฝั่งมันช่วยให้เกิด ventilation ช่วยให้การอยู่อาศัยสบายขึ้นครับต้องขอย้ำบอกทุกคนอีกทีนะครับว่าบ้านหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์ที่มีอยู่5ห้องครับแต่ละห้องก็แยกกันขายในราคาที่แตกต่างกันครับเนื่องมาจากว่าพื้นที่ใช้สอยและพื้นที่ดินของแต่ละห้องมันไม่เท่ากันครับตัวบ้านเนี่ยมันถูกปรับปรุงซ่อมแซมงานโครงสร้างใหม่หมดเรียบร้อยแล้วรวมถึงมีการรีโนเวทตกแต่งบ้านให้พร้อมสำหรับขนเฟอร์นิเจอร์ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยดังนั้นคนที่ซื้อบ้านลักษณะแบบนี้ไม่ต้องไปห่วงในเรื่องของการซ่อมบำรุงแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการรีโนเวทครับเพียงแต่เอาเฟอร์นิเจอร์มาจัดตกแต่งก็สามารถที่อยู่อาศัยหรือทำเป็นสำนักงานได้แล้วครับส่วนราคาขายย้ำอีกทีนะครับว่าในโซนนี้ราคาบ้านขนาดนี้ทำเลนี้ลักษณะแบบนี้มันจะอยู่ในช่วงประมาณ8 ถึง 12 ล้านบาทครับส่วนบ้านของที่นี่ราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่9 ล้านบาทครับส่วนหลังที่แพงที่สุดที่มีพื้นที่ดินมากที่สุดก็จะอยู่ที่10 ล้านบาทครับถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับผมมาเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างไม่ได้อะไรครับเพราะว่าทั้ง5ห้องนี้เป็นของภรรยาผมครับขายได้ผมก็ต้องยกให้เขาหมดอยู่แล้วครับทุกคนครับ
นี่คือเมืองที่เริ่มต้นจากศูนย์ก่อนจะค่อยๆพัฒนาเติบโตผ่านห่วงเวลาผ่านประวัติศาสตร์จนเข้าสู่ยุคเฟื่องฟูผ่านจุดพีคและค่อยๆซบเซาลงช่วงพีคของหาดใหญ่ผ่านมาหลายสิบปีแล้วครับในปัจจุบันเมืองนี้กำลังจะลุกขึ้นยืนและเดินไปข้างหน้าอีกครั้งในรูปแบบใหม่ที่ผมเชื่อว่าจะยั่งยืนกว่ายุคที่ผ่านมาครับในวันนี้ในปัจจุบันนี้ผมยังเชื่ออีกว่าตัวหาดใหญ่และสงขลาทั้งสองเมืองได้จุดประกายเป็นแสงสว่างให้เรามองเห็นอนาคตทั้งหาดใหญ่และสงขลาแล้วครับคนรุ่นใหม่ที่เป็นลูกหลานสงขลาหาดใหญ่หรือคนที่อยากจะย้ายออกจากเมืองใหญ่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างจังหวัดในห่วงเวลานี้ทั้งสองเมืองนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับเพราะการหวนกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันเริ่มมีแสงสว่างเห็นอนาคตแล้วในขณะที่ราคาบ้านราคาอสังหามันยังฟรีซอยู่ที่เดิมเหมือนเมื่อ10 กว่าปีก่อนเลยครับส่วนการจะเลือกมาอยู่ที่นี่มันมีทางเลือกที่ยืดหยุ่นครับถ้าเรามองหาความคึกคักมองหาเมืองที่ทำการค้าขายได้มองหาเมืองที่กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตหาดใหญ่ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับแต่ถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบ slow life ในเมืองที่มีความ heritage เป็นตัวของตัวเองมีเอกลักษณ์ของตัวเองมีพื้นที่ open space ให้เราทำกิจกรรมกลางแจ้งได้หลากหลายมีทะเลให้เราออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ทุกๆวันตัวสงขลาก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่าครับอย่างไรก็ดีหาดใหญ่และสงขลาเดี๋ยวนี้มันเดินทางไปมาใกล้ๆครับใช้เวลาเดินทางประมาณ30 กว่านาทีเองดังนั้นจะเลือกอยู่ที่หนึ่งที่ใดมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับแต่ไม่ว่าเราจะเลือกไปอยู่เมืองไหนต้องทำความเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเมืองมันไม่ได้พัฒนาไปข้างหน้าไม่ได้เจริญไปข้างหน้าได้ด้วยตัวของมันเองครับแต่เมืองมันพัฒนาไปข้างหน้าได้ด้วยคนที่อยู่ในเมืองที่มีความรู้ความเข้าใจและมีใจอยากจะพัฒนาเมืองครับดังนั้นสำหรับคนที่อยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่ในห่วงเวลาที่คนที่นี่กำลังช่วยกันคนละไม้คนละมือพัฒนาเมืองให้ก้าวหน้าขึ้นต่อไปอย่าลืมทำตัวเป็นพลเมืองที่ดีและช่วยกันพัฒนาเมืองด้วยนะครับ